กาลครั้งหนึ่งก่อนการกำเนิดทุกสรรพสิ่งโลกของเราไร้ซึ่งสิ่งใดนอกเหนือจากผืนน้ำกว้างใหญ่ไพศาลดำมืดสุดลึกไร้ซึ่งแผ่นดินไม่มีที่จะยืนไม่มีที่จะเหยียบจนการมาถึงของผู้สร้างผืนทวีปนามกานิวเมื่อได้เห็นโลกที่ไร้ซึ่งแผ่นดินกานิวจึงได้ดลบันดาลคายดินออกจากปากหยอดลงตรงผืนน้ำนั้นก้อนแล้วก้อนเล่าจนแผ่นดินถือกำเนิดขึ้นมาผืนพระสุธาที่กานิวสร้างกว้างใหญ่สุดสายตาบ้างก็สูงเป็นโคกเนินบ้างก็ลุ่มต่ำสลับกันไปแต่แผ่นดินนี้หนามากจนขุดลงไปก็ไม่ถึงชั้นน้ำดำมืดต่อมากานิวจึงได้สร้างผาหินสูงตระหง่านชูยอดขึ้นทัดเทียมฟ้าสองมือได้ก่อโบกขึ้นเป็นหินชั้นแล้วชั้นเล่าสลักสลาวิจิตรการตาอยู่เบื้องบนเบื้องล่างกลายมาเป็นโถงถ้ำและเพิงผานับร้อยพันที่กลายมาเป็นกุหะให้พวกเขาได้ตั้งหยะอยู่อาศัยมาจนถึงทุกวันนี้แม้จะไม่เหลือวี่แววของผืนน้ำกว้างใหญ่ไพศาลใดๆอีกแต่กานิวก็ยังเว้นผืนน้ำบางส่วนไว้ลูกหลานสรรพชีวิตที่ได้ถือกำเนิดขึ้นจึงได้ใช้ดื่มกินสืบมาเทือกเขาบรรทัดเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำคลองมากมายตลอดความยาวของสายน้ำเหล่านี้มันได้หล่อเลี้ยงผู้คนหลายวัฒนธรรมก่อนที่จะหลั่งไหลไปลงสองฝั่งคาบสมุทรและชาวมันนิก็เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ประโยชน์พวกเขามีความผูกพันกับสายน้ำอย่างแยกไม่ออกและนี่คือมรดกตกทอดที่บรรพบุรุษผู้สร้างได้มอบไว้ให้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมได้บันทึกเรื่องราวของชาวมณิมาหลายแง่มุมน้ำเป็นประเด็นหนึ่งที่มีความอัศจรรย์น่าสนใจในตอนนี้ผมจึงจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขากับสายน้ำมาแบ่งปันพวกเขาผูกพันกับมันอย่างไรท่ามกลางผืนป่าพวกเขาจะหาน้ำได้จากที่ไหนแผ่นน้ำกว้างใหญ่อันไกลโพ้นในตำนานของพวกเขาจะเป็นอย่างไรมาเรียนรู้ไปด้วยกันในสารคดีชุดนี้มันนี้เรื่องเล่าจากเขาบรรทัดครับตอนที่ 3 น้ำคือชีวิตตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาน้ำเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งในการกำหนดรูปแบบวิถีชีวิตของชาวมณิทุกครั้งที่พวกเขาอพยพย้ายถิ่นฐานที่ตั้งหยะแต่ละที่ต้องมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆเสมอ พ
ชาวมณิได้ถ่ายทอดส่งต่อภูมิปัญญาในการหาน้ำดื่มสะอาดจากผืนป่ามาหลายชั่วรุ่นหนึ่งในแหล่งน้ำดื่มที่สำคัญมาจากผืนดินและมันไม่ได้มาจากลำห้วยที่เปิดเผยต่อสภาพอากาศแต่มันมาจากชั้นหินใต้ดินน้ำแร่ธรรมชาติตาน้ำเหล่านี้คือต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญหลายสายในภาคใต้อย่างตาน้ำนี้นี่คือหนึ่งในต้นกำเนิดของคลองละงูน้ำที่ไหลผ่านบ่อน้ำของพวกเขานี้จะไหลรวมเป็นลำธารผ่านถ้ำภูผาเพชรถ้ำโกบและถ้ำเจ็ดคดหลายสายรวมกันเป็นแม่น้ำผ่านหลายอำเภอผ่านสาขาคลองป่าชายเลนก่อนจะออกสู่ท้องทะเลอันดามันพวกเขาคือคนกลุ่มแรกที่ได้ใช้ประโยชน์จากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าแห่งนี้ไม่เพียงแต่ผืนดินที่มอบทรัพยากรน้ำให้กับชาวมณิวันนี้เด็กๆติดตามพ่อปอยและพ่อติ๊กออกป่ามาตัดไม้ไผ่ไผ่ชะแง่นไผ่ชนิดนี้มีลำต้นขนาดใหญ่มีข้อตรงยาวเนื้อไม้บางน้ำหนักเบาชาวมณิจึงใช้ประโยชน์จากไผ่ชนิดนี้ได้มากมายในครั้งนี้พวกเขามาหาวัสดุทำกระบอกใส่ลูกดอกอาบยาพิษเพื่อใช้แทนอันเก่าที่เริ่มเสื่อมสภาพท่ามกลางกระบอกไม้ไผ่นับพันมีเพียงไม่กี่ต้นที่เหมาะสมที่สุดและเพียงอีกหยิบมือหนึ่งที่มีของดีบางอย่างซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นไผ่บางกอได้กักเก็บน้ำไว้ในกระบอกถ้าได้ยิน I think อันนี้ไม่ดีอันนี้มันเปลือกมันไอ้นั่นมันเน่านั่นอันนี้พอแก่นอันนี้มันไม่ค่อยนั่นน้ำจากไม้ไผ่นี้ถือเป็นหนึ่งในน้ำที่มีความสดสะอาดที่สุดมีรสจืดและมีกลิ่นหอมอ่อนๆนี่เอาตัวนี้กินได้อีบุกเอาในตัวเด่นนี่น้ำไม่ใช่เอียดใช่ไหมน้ำด้วยนะ
นอกจากจะเป็นที่พึ่งสำคัญยามที่พวกเขาหิวกระหายในเวลาออกป่าแล้ว พวกเขายังใช้น้ำจากไม้ไผ่ชนิดนี้ในการต้มยายามป่วยไข้อีกด้วยสำหรับพวกเขานี่คือหนึ่งในมรดกตกทอดที่บรรพบุรุษได้สร้างและส่งต่อมาให้ เขาบรรทัดตั้งอยู่บนคาบสมุทรไทย มีมหาสมุทรแปซิฟิกทางฝั่งตะวันออก และมหาสมุทรอินเดียทางฝั่งตะวันตก ป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ได้หลั่งไหลสายน้ำออกไปเติมเต็มสองฝั่งมหาสมุทรตลอดทั้งปี พวกเขารับรู้ถึงการมีอยู่ของท้องทะเลนั้น แม้ท้องน้ำอันกว้างใหญ่จะอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร แต่พวกเขาก็ไม่เคยรับรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อมีโอกาส พวกเขาจึงมักจะให้ผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับท้องน้ำอันไพศาลนั้นให้ฟังอยู่เสมอครับ ถ้าไปตอนลมเป็นพายุเป็นฝนน่ะคลื่นมันสูง อะไรคือคลื่น ฮะ อะไรคือคลื่น ไม่รู้จักคลื่น ใช่ รู้จักคลื่นไหมน้องเดนน้องไพรู้จักคลื่นไหมคลื่นในเลน อะไร ในเลนคลื่นรู้จักไหม รู้จัก พันเรือ ไม่รู้ อ้าวเล่นมารู้จักน้องแอนรู้จักไหมไม่รู้จักคลื่นเลย อะไร คลื่นที่มันน้ำเงิน น้ำ น้ำที่มันไม่ใช่เรียบพอลมพัดแล้วมันพันนี้ น้ำมันขึ้น ไม่ใช่น้ำขึ้นกัน แต่ว่าคลื่นก็คือพอลมพัดพันนี้ แล้วมันบุ๋มพันนี้ไอ้นั่นเลยคลื่นไม่ก็ไม่แต่ว่าถ้าลมเบาๆมันก็คลื่นนิดเล่นได้สนุกแต่ว่าพอลมพัดเร็วๆมันมาบันดื้อในเรียนก็ไปทะเลตอนที่ว่ามันสงบแดดออกแบบนี้ แดดออกแบบนี้มันสวยดี เลยดี เรื่องราวของดินแดนที่กานิวไม่ได้ไปหยอดดินไว้ เป็นสิ่งที่พวกเขาถามถึงอยู่เสมอครับ แต่ถึงแม้จะไม่มีทะเล พวกเขาก็มีที่ให้ไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ครับ ในเทือกเขาบรรทัด ร่องเขาจำนวนมาก มีลำห้วยที่มีน้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปี ลำห้วยเหล่านี้เป็นแหล่งทรัพยากรน้ำในการใช้สอย อย่างเช่นการอาบน้ำ แต่ครั้งนี้พวกเขามาที่นี่ด้วยเหตุผลอื่น ในน้ำนี้ยังมีทรัพยากรล้ำค่าอีกอย่างหนึ่ง นั่นคืออาหาร สัตว์น้ำเป็นหนึ่งในทรัพยากรสัตว์ป่าไม่กี่อย่างที่เด็กๆและผู้หญิงสามารถล่าได้ และพวกเขาก็มักจะจับมันด้วยมือเปล่า นอกจากปลาในน้ำแล้ว ริมตลิ่งก็ยังมีปูลำห้วยอาศัยอยู่มากมาย พ่อปอยและแม่ตุ้มก็เลยพาน้องแป้งมาด้วยเหตุผลนี้ ปลานั้นเป็นอาหาร แต่ปูนั้นเป็นยารักษาโรค น้องแป้งกำลังป่วยครับ เลือดของปูที่จะมาฉโลมตามร่างกายจะช่วยแก้จากอาการป่วยนั้น ส่วนตะภาพน้ำที่อาศัยอยู่ตามใต้ก้อนหินคืออาหารอันโอชะ สายน้ำลำธารที่บรรพบุรุษได้มอบให้มาจึงไม่ได้เพียงช่วยดับกระหาย แต่มันยังเป็นแหล่งอาหาร แหล่งยารักษาโรค และเป็นที่ที่พวกเขาได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกัน พ
เถาวัลย์ชนิดหนึ่งก็สามารถให้น้ำดื่มที่มีสรรพคุณทางยาได้ เถาของต้นกะแล น้ำของมันค่อนข้างจืด ใสสะอาด และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ชื่นใจ My God, kê khai. อันนี้เกคาย Man, ini kê khai. Chẳng luôn. จังรูนน่ะ Anh cái này. Đừng là cái gì. เอาไปต้มเหมือน Man, ông tôm. ต้นของมันยังสามารถนำกลับไปต้มในกระบอกไม้ไผ่ ดื่มบรรเทาอาการไอ ไข้หวัด และเวียนหัวได้อีกด้วย Có phải anh nào có ý kiến không? เถาวัลย์อีกชนิดหนึ่งให้น้ำที่เยอะกว่า จะโจ น้ำจะหลั่งไหลออกมาเมื่อถือในแนวตั้ง และจะหยุดไหลเมื่อถือในแนวนอน ในหน้าแล้งจะโจอาจให้น้ำในปริมาณที่น้อยมาก แต่ในหน้าฝนน้ำที่ไหลออกมาอาจมีเยอะหลายลิตร ยามออกป่าไปไกลจากแหล่งน้ำเช่นนี้จะโจคือที่พึ่งที่ดีที่สุด น้ำจากจะโจอาจใช้พึ่งพายามออกท่องป่าได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่แหล่งน้ำที่จะใช้ในหมู่บ้านนั้นต้องมั่นคงกว่ามาก ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้สนใจลำห้วยหรือลำธารขนาดใหญ่เสมอไปครับ หลังจากที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานยังละแวกนี้อีกครั้ง วันนี้แม่เซาะก็พาพ่อเสนออกมาหาแหล่งน้ำให้คนทั้งทัพได้ใช้ เล่ที่มันเผือกตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้มันเผือก แร่ถึงวันก็เป็นแร่ก็เป็นกล้วยก็ยก แม่เซาะรู้จักพื้นที่บริเวณนี้เป็นอย่างดี เพราะตรงนี้ก็เคยเป็นแหล่งน้ำที่พวกเขาใช้ดื่มกินมาก่อน คุ้นๆไหมครับ นี่คือบ่อน้ำเดียวกับที่น้องบ่าวตักน้ำใส่หม้อเมื่อตอนต้นเรื่อง แต่ห่างกันถึง2 ปีกว่า บ่อน้ำถูกทิ้งร้างไว้นาน แม่เซาะจึงทำความสะอาดใบไม้และขุดตะกอนออกให้ลึกขึ้น แต่แม่เซาะพบว่าตาน้ำที่เคยไหลรินไม่หยุด ตอนนี้มันตันไปนานแล้ว น้ำที่นิ่งขังเป็นเวลานานอาจไม่เหมาะที่จะใช้ดื่มกินอีกต่อไป แม่เซาะต้องหาแหล่งน้ำใหม่ ฤดูร้อนที่แห้งผากฝนอาจไม่ปรากฏเลยเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ลำธารมักแห้งขอดที่พึ่งแหล่งสุดท้ายได้ซ่อนอยู่ในสิ่งหนึ่งในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ต้นไม้ครับ ความชื้นที่ผืนป่าได้ซึมซับค่อยๆทยอยกลั่นกรองออกมาเป็นหยาดน้ำที่ไหลรินมารวมกันที่นี่ในร่องน้ำจะเป็นเจ้าห้วย ฮะ เจ้าห้วย
อะไรเป็นคืออะไร cút cút mà กูตรงน้อยลูก cút cái gì bấu mà cái nam cút cút mình đấy ai bơi bơi ni mai ốc ai bơi nan cút ốc อ๋อกูไล่ตีกูไล่โบย từ แม้ฤดูแล้งจะทำให้ดินในป่าแห้งผากแต่ร่องน้ำแห้งๆนี้กลับมีดินที่ชุ่มชื้นอย่างเห็นได้ชัด ขุดลงไปไม่นานก็มีน้ำไหลรินออกมาแล้ว แม้ผู้ขุดบ่อน้ำนั้นจะเป็นใครก็ได้ แต่ผมก็มักจะเห็นแม่เซาะที่เป็นคนทำหน้าที่นี้อยู่เสมอครับ เมื่อน้ำจากชั้นดินไหลซึมลงมาเต็มบ่อน้ำก็สมบูรณ์ พร้อมจะใกล้ใช้งานแล้วล่ะครับ เมื่อน้ำตกตะกอนจนใสสะอาด มันก็จะสามารถนำไปดื่มกินได้ทันที น้ำบ่อน้อยแห่งนี้จะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไปอีกหลายสัปดาห์ เมื่อได้เวลาสมาชิกต่างก็ทยอยกันมาพึ่งพาบ่อน้ำนี้ อันที่จริงพวกเขายังมีวิธีการหาน้ำอีกมากมายในสภาพแวดล้อมและพื้นที่ที่แตกต่างกันไป ซึ่งมันก็ได้ยิ่งพิสูจน์ว่าพวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหาน้ำอย่างแท้จริง น้ำคือชีวิต น้ำช่วยดับกระหาย เป็นแหล่งอาหารและยารักษาโรคที่พวกเขาได้พึ่งพามาตลอด น้ำคือความสุข น้ำคือสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบให้ น้ำยังได้หล่อเลี้ยงอารยธรรมของพวกเขามาตลอดหลายหมื่นปี พวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นที่พวกเขามีกับสายน้ำ และยังได้แสดงให้เห็นถึงทักษะและภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษในการเสาะแสวงหาให้ได้มันมา น้ำคือชีวิต ทุกชีวิตต่างต้องพึ่งพาน้ำ ทั้งมันนิและระบบนิเวศต่างดำรงวัฏจักรกันมาได้หลายหมื่นปี ก็เพราะสายน้ำที่อุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าเหล่านี้ เราจึงต้องช่วยกันปกป้องสายน้ำนี้ให้ดำรงอยู่ต่อไป เพื่อที่มันจะได้ดูแลพวกเขาต่อไปได้นานๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาได้พาผมไปเรียนรู้เรื่องราวของสายน้ำในผืนป่ามากมาย ในวันนี้หลังจากที่พาพวกเขามาทำธุระในเมืองเสร็จ ผมจึงได้มีโอกาสตอบแทนพวกเขาครับ สมัยก่อนนะเราคิดว่าทะเลมันอาจจะเป็นเหมือนแค่สระน้ำมันก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้น พอมาดูอีกทีนึงมันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดที่เราอยู่ในป่าใช่ไหมเราก็มีเหยียบแต่บนเขาบนไม้
บนก้อนหินแบบใหญ่ๆบนดินไปเดินในที่หาดที่แบบว่ามันนุ่ม แล้วก็พอเหยียบเท้าลงไปใช่ไหมมันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันไฮปะเฮงมากเลยมันทองโกมากเลยมันไม่มีทั้งต้นไม้จะมองไปทางทิศไหนก็มีแต่น้ำกว้างมากมันน่าเหลือเชื่อมากที่ไม่มีแผ่นดินอยู่อะไรเลยโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ในทะเลพอเหยียบทรายก็เย็นแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันสบายเท้ามากเลยไม่เคยไปแตะทรายอะไรพวกนั้นไกลๆก็จะเห็นแบบเป็นเกาะมีเกาะเล็กๆเกาะใหญ่เกาะเล็กก็อยู่เยอะแยะไม่รู้ว่าเกาะนั้นมันอยู่ได้ยังไงในมือทะเลก็ล้อมรอบไปหมดแล้วมันจึงดูแปลกตามากเลยครับน้ำทะเลไม่เห็นเหมือนที่น้ำบ้านเราเลยพอโดนน้ำเข้ามาตาก็แสบปากก็เค็มไม่รู้จะไปอยู่ได้ยังไงในน้ำแบบนั้นมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดนี่นะเราจินตนาการผิดตลอดแล้วเราคิดว่ามันเป็นแบบนั้นพอมาดูที่โอ้มันมโหฬารมากเลยมันแปลกมากพอแต่มาดูครั้งแรกยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่พวกเขาเห็นอาจเป็นความแปลกพิสดารของดินแดนที่กานิวไม่ได้มาคายดินไว้แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับเป็นการได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันของพวกเขาที่งดงามแตกต่างไปจากยามที่พวกเขาอยู่ในป่ามันละเมียดละไมอ่อนโยนและผ่อนคลายในระดับที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรคือคลื่น ฮะ อะไรคือคลื่น ไม่รู้จักกลืน ใช่ ตอนนี้คำถามเกี่ยวกับท้องน้ำอันกว้างใหญ่ที่พวกเขาเคยถามมาคงได้รับคำตอบเช่นเดียวกับที่พวกเขาเชื่อว่าบรรพบุรุษของพวกเขาจะยังคงมองกลับมาที่พวกเขาอยู่เสมอ